ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้ามีบริษัทซอฟต์แวร์แห่งหนึ่งที่แบบกระแสเงินสดเพิ่งทะลักเข้ามากว่า1,000 ล้านหยวนพลิกกลับมาทำกำไรได้อย่างสวยงามแต่ราคาหุ้นบนกระดานกลับร่วงเอาผันผลจนนักลงทุนรายย่อยใจสั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ความย้อนแย้งสุดขั้วนี้กำลังเกิดขึ้นกับหุ้นเทคที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ค่ะใช่ครับเป็นเคสที่น่าสนใจมากๆเลยครับสวัสดีกัลยาณมิตรมดงานสายแข่งทุกท่านค่ะวันนี้ทีมงานของเราจะพาไปชำแหละยุทธศาสตร์เชิงลึกโยนวิธีมองหุ้นเทคแบบเดิมๆทิ้งไปได้เลยค่ะเพราะเราจะเจาะลึกไปที่แก่นของสิ่งที่เรียกว่า Digital Sovereignty หรืออธิปไตยทางดิจิทัลที่กำลังพลิกกระดานหุ้นเทคโซนล่างของจีนกันกับหัวข้อแฉกกติกาใหม่แผน5ปีจีนชันสูตรลับ King D หุ้นซอฟต์แวร์สายอุดหนุนค้ำพอร์ตค่ะครับผมเอาจริงๆวันนี้เรามีข้อมูลเชิงลึกที่เตรียมมาแกะรอยกันแบบบรรทัดต่อบรรทัดเลยนะครับแน่นอนค่ะแต่ก่อนที่เราจะลงไปคลุกวงในขอตรึงสายตากัลยาณมิตรหมดงานไว้กับ3ประเด็นหลักที่จะทำให้เห็นภาพรวมกันก่อนนะคะข้อแรกคือเรื่องกำไรที่ฝืนคืนชีพค่ะการพลิกกลับมาทำกำไรและกระแสเงินสดที่ทะลักเข้าคลังกว่า1,000 ล้านหยวนจากโมเดลคลาวด์ข้อที่2เส้นตายระดับชาติมันมีส้มหล่นใบใหญ่จากเดดไลน์บังคับล้างบางระบบต่างชาติที่บีบให้องค์กรต่างๆต้องย้ายค่ายค่ะและข้อสุดท้ายอันนี้น่าจะพีคสุดครับใช่ค่ะข้อสุดท้ายคือกลไกซ่อนรูปของรัฐมันมีมาตรฐานบัญชีฉบับพิเศษและต้นทุนพลังงานครึ่งราคาที่คู่แข่งตะวันตกไม่มีวันสู้ได้คือภายใต้ตัวเลขที่ดูเหมือนมันฟื้นตัวตามกลไกตลาดแบบนี้เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยพลังของเอกชนล้วนๆหรือมันมีกลไกของรัฐคอยสูบฉีดอยู่เบื้องหลังกันแน่คะถ้าเรามองแค่ผ่านๆนะครับตัวเลขพวกนี้มันก็อาจจะดูเหมือนบริษัทซอฟต์แวร์ทั่วไปที่ฟื้นตัวตามรอบเศรษฐกิจแหละครับแต่ถ้าเราเริ่มทำการตรวจลายนิ้วมือทางบัญชีเพื่อแกะรอยเครื่องในผลประกอบการประจำปี 2025 ของ King D อย่างละเอียดเนี่ยเราจะเห็นอะไรที่มันลึกกว่านั้นเยอะเลยครับเติบโตขึ้น12%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าตัวเลขโต12%อาจจะดูแบบไม่ได้หวือหวามากใช่ค่ะไม่ได้โตเป็น2เท่า3เท่าแบบยุคเฟื่องฟูถูกครับแต่มันยังไม่ใช่ไฮไลท์ครับจุดที่นัวจริงๆคือโครงสร้างรายได้ก้อนนี้ต่างหากครับรายได้จากบริการ Cloud หรือ Cloud Service Revenue เนี่ยกินหน้าตักไปแล้ว82.5%ของรายได้ทั้งหมดโห82.5%นี่คือแทบจะเป็นรายได้หลักแบบเบ็ดเสร็จเลยนะคะเบ็ดเสร็จเลยครับและที่ลึกลงไปกว่อนนั้นคือก้อน Cloud นี้มาจากรายได้แบบสมัครสมาชิกหรือ Subscription Revenue สูงถึง 3,556 ล้านหยวนซึ่งก้อนเนี้ยพุ่งขึ้นถึง20.9%เลยนะครับฮะเข้าใจละคือมันเป็นโมเดลแบบเก็บกินรายเดือนรายปีหรือที่วงการเขาเรียกกันว่าโมเดล SaaS ใช่ไหมคะแบบ Software as a Service อะค่ะใช่เลยครับโมเดล SaaS เนี่ยแหละครับคือหัวใจสำคัญถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆเนาะมันเหมือนการเก็บค่าสมาชิกระบบน้ำประปาขององค์กรนะคะคือไม่ว่าเศรษฐกิจจะแย่แค่ไหนหรือยอดขายบริษัทเดือนนั้นจะตกต่ำยังไงธุรกิจก็ขาดระบบบัญชีหรือพวกระบบ ERP หลังบ้านไม่ได้พนักงานก็ต้องรับเงินเดือนภาษีก็ต้องยื่นมันเป็นสวิตช์ที่องค์กรกดปิดไม่ได้เลยนะคะเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับมันปิดไม่ได้จริงๆครับเพราะฉะนั้นตัวเลขรายได้ประจำหรือ ARR ของ Kingtree ที่สูงถึง 4,900 ล้านหยวนเนี่ยมันเลยทำหน้าที่เป็นเสมือนกันชนที่ค้ำประกันความปลอดภัยให้บริษัทท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจมหาภาคพื้นดินที่ผันผวนครับเป็นกันชนชั้นดีเลยครับผมและเมื่อเราตามรอยตรวจลายนิ้วมือทางบัญชีไปดูที่บรรทัดสุดท้ายเราพิสูจน์ให้เห็นเลยว่ามันส่งผลให้บริษัทสามารถพลิกกลับมาทำกำไรหรือ adjusted net profit แต่232 ล้านหยวนได้สำเร็จครับแถมยังเสกกระแสเงินสดสุดที่จากการดำเนินงานไหลเข้าเต็มคลังถึง 1,097 ล้านหยวนคือโตขึ้น17.6%เลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะคะงบการเงินออกมาแกร่งขนาดนี้ทั้งพลิกกลับมากำไรกระแสเงินสดก็เป็นบวกมหาศาลทรงมันควรจะเป็นหุ้นที่กราฟทะยานขึ้นสิคะแต่ทำไมราคาหุ้น King D บนกระดานเทรดฮ่องกงรหัส0268ถึงยังดูผันผวนโดนกดดันโดนเทขายจนร่วงไปกองอยู่โซนล่างๆได้ล่ะคะมันเกิดอะไรขึ้นในตลาดกันแน่คะอันนี้เป็นจุดที่นักลงทุนหลายคนปวดหัวเลยครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นบนกระดานฮ่องกงเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงทางธุรกิจในงบการเงินเสมอไปครับยังไงคะนี่คือสิ่งที่เราในวงการเรียกว่าเหลี่ยมบอทสับขาหลอกครับเหลี่ยมบอทสับขาหลอกฟังดูอันตรายนะคะอันตรายสำหรับคนที่ตื่นตระหนกครับ
คือหุ้น King D มักจะตกเป็นเหยื่อของพวกบอทเทรดความถี่สูงหรือบอท HFT ที่ถูกเซตโปรแกรมมาให้เขย่าทุบราคาเพื่อสร้างความตระหนกรายวันครับ อ้าวแล้วบอทพวกนี้มันใช้ข้อมูลอะไรมาทุบหุ้นล่ะคะถ้าไม่ได้ดูที่กระแสเงินสดบริษัทบอทพวกนี้ไม่ได้สนกระแสเงินสดพันล้านหยวนเลยครับแต่มันถูกเขียนมาให้อ่านข่าว โดยเฉพาะข่าวภูมิรัฐศาสตร์ครับพอมีคีย์เวิร์ดเรื่องความตึงเครียดหรือการคว่ำบาตรปุ๊บระบบมันจะสาดเทขายหุ้นกลุ่มเทคของจีนทิ้งทันทีในเสี้ยววินาที เพื่อทำกำไรจากความผันผวนครับโหแปลว่าที่ราคามันสวิงหนักๆลงไปกองอยู่โซนล่างไม่ใช่เพราะธุรกิจมีปัญหาแต่เป็นเพราะโดนเหลี่ยมบอทสับขาหลอกเล่นกับความกลัวของตลาดแบบนี้เองแล้วทางบริษัทเขาอยู่นิ่งๆปล่อยให้หุ้นโดนทุบเป็นกระสอบทรายเลยเหรอคะไม่นิ่งครับทีมบริหารไม่ได้นิ่งเฉยเลยเราเจาะลึกไปพบแฟกต์เครื่องในทางสถิติที่น่าสนใจมากครับคือบริษัทมีการงัดไม้แข็งตอบโต้โดยการเก็บดีลซื้อหุ้นคืนหรือ repurchase ไปถึง1ล้านหุ้นในโซนฐานต่ำล่าสุดด้วยราคาต้นทุน 6.7 ล้านดอลลาร์ฮ่องกงข้อมูลนี้อัปเดตเมื่อวันที่16มิถุนายน2026นี่เองครับคือคนในบริษัทกล้าควักเงินสดก้อนใหญ่มาพยุงหุ้นส่วนทางตลาดแบบนี้แปลว่าเขามองเห็นมูลค่าที่แท้จริงใช่ไหมคะใช่ครับเขาเอาเงินสดมาพยุงฐานในโซนต่ำสุดเลยและที่เขากล้าทำแบบนี้เพราะเขารู้ว่ามันมีส้มหล่นใบใหญ่รออยู่ครับส้มหล่นที่ว่านี่คือเรื่องเส้นตายการเปลี่ยนระบบหรือเปล่าคะถูกต้องครับมันเป็นแฟกต์ชิ้นชี้ตายเชิงรุกเลยปมเด็ดที่รออยู่คือเส้นตาย31ธันวาคม2026ซึ่งเป็นวันที่ระบบ ERP ยักษ์ใหญ่ของฝั่งตะวันตกอย่าง SAP Business One กำลังจะยุติการสนับสนุนระบบกระแสหลักทั้งหมดครับยุติการสนับสนุนนี่คือหยุดอัปเดตเฉยๆใช่ไหมคะองค์กรทั่วไปก็อาจจะแบบทู่ซี่ใช้ซอฟต์แวร์เวอร์ชันเก่าต่อไปก่อนได้ไม่น่าจะถึงกับต้องรีบย้ายบ้านหนีทันทีนี่นาสำหรับระบบองค์กรขนาดใหญ่มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับการหยุดสนับสนุนแปลว่าไม่มีแพทช์แก้บั๊กไม่มีระบบอุดช่องโหว่ความปลอดภัยอีกต่อไปบังเกอร์เส้นตายนี้บีบให้บริษัทขนาดกลางและกลุ่มธุรกิจบัญชาข้ามชาติต้องดิ้นรนครับฮะพอฟังแบบนี้มันเหมือนองค์กรได้รับหนังสือแจ้งไล่ที่เลยนะคะคือถูกบังคับให้ต้องย้ายบ้านเพราะบ้านเดิมโครงสร้างมันกำลังจะพังแล้วจังหวะนั้นเอง King D ก็โผล่มาเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่สร้างเสร็จรอรับพอดีแต่เดี๋ยวนะคะทำไมเขาต้องย้ายมาซบ King D ล่ะคะทำไมไม่ไปใช้ระบบใหม่ของค่ายตะวันตกค่ายอื่นเพราะมันมีอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่เข้ามาล็อกเป้าพอดีครับนั่นคือคำสั่ง Document 79 ของรัฐบาลจีนคำสั่ง Document 79 ที่บังคับล้างระบบต่างชาติใช่ไหมคะใช่ครับคำสั่งนี้บีบให้รัฐวิสาหกิจและองค์กรที่เชื่อมโยงกันต้องเลิกใช้ซอฟต์แวร์ต่างชาติภายในปี 2027 ครับทำให้กลุ่มธุรกิจข้ามชาติที่ต้องเชื่อมข้อมูลระหว่างฮ่องกงกับจีนแผ่นดินใหญ่ไม่มีทางเลือกอื่นครับคือโดนบีบทั้งจากฝั่งซอฟต์แวร์ที่หมดอายุและบีบจากกฎหมายรัฐบาลจีนด้วยถูกต้องครับเขาต้องเททิ้งระบบเก่าแล้วย้ายรังมาซบซอฟต์แวร์ท้องถิ่นอย่าง King D ซึ่งข้อดีคือ King D เขามีระบบการจัดการบัญชีการค้าระหว่างประเทศที่รองรับมาตรฐานข้ามชาติและก็รองรับกฎเกณฑ์ของจีนแผ่นดินใหญ่ได้อย่างเนียนกริบเลยครับโหเก็บกวาดเรียบเลยนะคะเนี่ยเรียบครับตอนนี้มีฐานลูกค้าระดับ Little Giant ย้ายมาแล้วถึง 1,461 รายครับตัวเลข 1,461 รายนี่ไม่น้อยเลยนะคะแต่ว่าการย้ายบ้านระบบหลังบ้านใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยต้นทุนมันมหาศาลมากเลยนะคะ King D ทัพพยากรณ์ที่ไหนมารองรับระบบใหญ่ๆเหล่านี้โดยที่ตัวเองก็ยังพลิกกลับมาทำกำไรได้สวยงามขนาดนี้ค่ะต้องมีใครช่วยจ่ายบินนี้อยู่เบื้องหลังแน่ๆเลยค่ะเป็นคำถามที่คมมากครับและนี่แหละครับคือไพ่ใบสุดท้ายที่เราจะมาเปิดกันมันคือสมการที่เราเรียกว่าแต้มต่ออสมมาตรหรือ asymmetrical edge ครับเป็นประการที่ทำให้ซอฟต์แวร์ตะวันตกนัดข้อสู้ในสมรภูมินี้ได้เลยเราต้องมาเจาะลึกอานิสงส์จากร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจ 5 ปีฉบับที่ 15 หรือ 15 FYP ของรัฐบาลปักกิ่งกันครับรัฐบาลเขาประกาศใช้มาตรการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่ให้แต้มต่อส่วนลดประเมินราคาสินค้าในประเทศถึง20%เลยครับลดไปเลย20%โหแค่นี้คู่แข่งต่างชาติก็ประมูลสู้ราคายากแล้วนะคะยังไม่มอครับอันนั้นแค่ด่านแรกด่านที่ 2 ที่ถือเป็นคลังเสบียงบัญชีรัฐชี้นำของจริงคือแผนการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาลตามมาตรฐานบัญชีที่เรียกว่า ASBE No 16 หรือว่าด้วยเรื่อง Net Method ครับ ASBE No 16 เหรอคะมันต่างจากมาตรฐานบัญชีปกติยังไงคะคือปกติเวลาบริษัทได้เงินสนับสนุนจากรัฐเนี่ยเขาต้องลงบันทึกเป็นรายได้พิเศษใช่ไหมครับใช่ค่ะ
ปกติก็ต้องแยกบรรทัดไว้ แต่มาตรฐาน ASBE No 16 ฉบับนี้ อนุญาตให้บริษัทนำเงินสนับสนุนจากรัฐบาลมาหักลบออกจากค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้โดยตรงเลยครับ เดี๋ยวค่ะ หมายความว่าถ้าสมมุติว่า King D มีค่าใช้จ่ายพวกต้นทุนขาย หรือค่าใช้จ่ายด้านวิจัยและพัฒนาหรือ R&D เนี่ยแทนที่จะเอาเงินรัฐไปลงเป็นรายได้ เขาสามารถเอาเงินนั้นมาหักลบค่าใช้จ่ายตัวเองให้มันดูน้อยลงไปเลยแบบนี้ละคะ ถูกต้องแบบเป๊ะๆเลยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นลายนิ้วมือในงบว่า สัดส่วนค่าใช้จ่าย R&D ของเขาลดลงร้อยละ 2.9 และค่าใช้จ่ายการขายและการตลาดลดลงร้อยละ 1.1 ทั้งที่จริงๆ เขากำลังสเกลธุรกิจรองรับลูกค้านับพันราย มาจินที่ดูฟูขึ้นมาขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากกลไกทางบัญชีตัวนี้นี่แหละครับ เข้าใจเลยค่ะ ถึงว่าสิทำไมงบถึงออกมาดูแกร่งขนาดนี้ แต่ยังมีอีกเรื่องที่น่าสงสัยค่ะ คือยุคนี้บริษัทเทคเขารันพวก AI กันเยอะมาก King D เองก็ต้องมีระบบ AI Agent ใช่ไหมคะ การประมวลผลพวกนี้มันกินพลังงานมหาศาลมาก ต้นทุนตรงนี้เขาจัดการยังไงคะ ไม่ให้มันไปกินกำไรจนหมด อันนี้ต้องชี้ให้มุดงานเห็นถึงความล้ำลึกของการวางโครงสร้างรัฐเลยครับ รัฐบาลจีนเขารู้ว่าต้นทุน AI คือพลังงาน เขาเลยซัพพอร์ตต้นทุนพลังงานให้ศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ในโครงการ East West Computing Transmission แบบครึ่งราคาครับ เครื่องราคาเลยเหรอคะ ใช่ครับ ครึ่งราคาเลย โครงการนี้คือการส่งต่อการประมวลผลจากฝั่งตะวันออกที่แออัดไปใช้พลังงานหมุนเวียนราคาถูกที่ฝั่งตะวันตก ผลก็คือต้นทุนในการเรียกใช้ฟังก์ชัน AI Agent และโครงสร้างระบบ AI แพลตฟอร์มของ King D ถูกลงจนคู่แข่งตะวันตกงัดข้อสู้ยากมากครับ โห ต้นทุนค่าไฟถูกกว่าครึ่ง แล้วแบบนี้ซอฟต์แวร์ฝั่งตะวันตกที่ต้องจ่ายค่าเช่าคลาวด์ในเรทราคาตลาดโลก จะเอาอะไรมาสู้คะเนี่ย สู้ยากจริงๆครับ นี่แหละครับคือปราการหินป้องกันดาวไซด์โซนล่างที่แข็งแกร่งมาก เสียน้อย แต่อัพไซด์ขอบบนเปิดกว้างอาสมมาตรสุดๆ สถานะการเงินของเขาตอนนี้หนี้สินต่ำมากครับ เพียงแค่ 41.61 ล้านหยวนสวนทางกับเงินสดในมือที่กองสูงถึง 3.64 พันล้านหยวนเลยครับ นี่แทบจะไม่มีแต่กระสุนเงินสดเต็มคลังเลยนะคะ ใช่ครับ แต่ทีมงานต้องขอแทรกเป็นข้อสังเกตไว้นิดนึงนะครับว่า ในมุมมองของการวิเคราะห์อย่างเป็นกลาง การสนับสนุนลักษณะนี้อาจจะถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงกลไกตลาดเสรีในโลกตะวันตก แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามองผ่านกรอบนโยบายเศรษฐกิจของจีนนี่คือกลยุทธ์การสร้างอธิปไตยทางดิจิทัลของเขาครับเรานำเสนอแฟกต์เหล่านี้เพื่อแกะรอยยุทธศาสตร์ไม่ได้เป็นการเชียร์หรือสนับสนุนระบบใดระบบหนึ่งนะครับ ใช่เลยค่ะ เราแค่มาชำแหละกลไกให้เห็นว่ามันทำงานยังไง ซึ่งถ้าฟังมาถึงตรงนี้สรุปภาพรวมได้เลยว่า มันไม่ใช่แค่การแข่งกันเขียนโค้ดให้เก่งกว่าแล้วล่ะค่ะ แต่มันคือการแข่งกันบนกระดาน ที่กติกาถูกเขียนมาให้เจ้าบ้านชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มเตะเลยนะคะ เปรียบเทียบได้ตรงจุดที่สุดครับ สำหรับการเจาะลึกงบกันและวิเคราะห์ยุทธศาสตร์แบบถึงลูกถึงคนในวันนี้ ทีมงานต้องขอบคุณยอดสนับสนุนค่ากาแฟรสธรรมชาติผ่านระบบซุปเปอร์แตงส์จากกัลยาณมิตรหมุดงานทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ทำให้ทีมงานหลังบ้านของเรา มีแรงลุยหาข้อมูลเชิงลึก แกะงบแบบบรรทัดต่อบรรทัดมาเสิร์ฟให้ทุกคนได้ฟังกันแบบนี้ทุกๆวันค่ะ ขอบคุณมากครับ กลุ่มเงินทุนไปหาคอมโมดิตี้ก่อนคอมเมนต์มุมมองรสชาติใหม่ของคุณไว้ใต้คลิปเลยครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ